สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องมาเล่นเกมกันเถอะวันนี้เราจะมาเล่นซอฟต์แวร์อีกครั้งนะคะทุกคนเป็น EP 2แล้วนะเล่นซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะเล่นตอนนี้เราไปฝึกฝีมือมันเราต้องเล่นให้เก่งกว่าเดิมรอมันเข้าเหมือนเดิมมันช้ามากเลยทุกคนถ้ายังยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะเราก็จะเบาๆเสียงแล้วกันเพราะให้ได้ยินเสียงเราแล้วก็เปิดเสียงใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมได้ยินเสียงเราใช่ไหมคุณตอนนี้เราจะเล่นมันก็จะเล็กๆหน่อยทุกคนน่าจะรู้ว่าโทรศัพท์เราแหลกบางอันเราก็ไม่เก็บนะโอเคไหมบางอันเราก็เก็บไม่ได้ตอนนี้เราจะไม่ยอมแพ้เล่นใช่ไหมเก็บวันนี้มันแหลกเห็นไหมบอกแล้วแหลกสับเรามันแหลกตั้งแต่วันแรกเพราะมันตกมันอะไรมากมายอ่ะมันแหลกครั้งหน้าเราจะมาเล่นฟรีไฟนะครั้งหน้าเราจะมาเล่นฟรีไฟเนี่ยเราเล่นกากเห็นไหมแต่คราวนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะตอนนี้เปลี่ยนตัวบ้างได้เงิน1,000โฆษณาอีกแล้วมีแต่โฆษณาแบบนี้จังเลยก็เลยคิดเราจะเล่นแค่4 นาทีนะนาทีเราจะจบเลยนะเดี๋ยวถูกแล้วนี่จะตอนนี้เราใช้นินจาบ้างนินจาจะเก็บนี่ค่ะนินจาไปเลยนี่แหลกมากแหลกเกือบตายเลยตัวโอบางครั้งเราจะไม่พูดนะเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้งั้นในวันนี้เราก็พอแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยว EP หน้าเรามาเล่นใหม่โอเคเราจะมาเล่นใหม่ EP หน้านะEP นี้ก็พอแค่นี้นะคะโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย